เอาละสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม SmartUp Pro 2017 ซึ่งในโปรแกรมนี้มันจะช่วยในการแก้ไข USB ที่มันจะเสื่อมไวรัสก่อนอื่นนี้แตกไฟล์ตัวนี้ออกมาโดยการเลือกคำว่า extract to SmartUp Pro 2017 full key นี่เมื่อคลิกเส้นนี้ปุ๊บแล้วมันจะมาได้ตัวนี้ หลังจากได้ตัวนี้มาแล้วให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปอยู่ในส่วนนี้มันจะมีอยู่2อันเดี๋ยวอันนึงนี่กับโฟลเดอร์นี้จะเป็น Keygen เดี๋ยวเราจะมา set up โปรแกรมก่อนดับเบิลคลิกเข้าหลังจากนั้นแล้วส่วนภาษานี้จะมีอยู่2ภาษาคือบาฮาชาอินโดนีเซียกับภาษาอังกฤษเราจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วนั่นก็คลิกโอเคแล้วมันจะถามขึ้นมาให้เราคลิกคำว่า next แล้วในส่วนตัวนี้เราก็จะ next ไปอีกแล้วก็ next ไปอีกหลังจากนั้นแล้วคำสั่งนี้ก็จะเป็นคำสั่ง install เราก็คลิกคำว่า install เราก็รอท่าให้โปรแกรมติดตั้งแล้วจากนั้นเมื่อโปรแกรมติดตั้งได้แบบนี้แล้วจากนั้นเราติ๊กคำว่า launch SmartUp นี่หลังจากนั้นกด finish เมื่อกด finish แล้วโปรแกรมหน้าต่างของโปรแกรมจะขึ้นมาแบบนี้สังเกตอยู่สถานะอยู่นี่จะมีคำว่า buy ที่แปลว่าซื้อถ้าเราบ่มีคีย์เราจะเป็นต้องได้ซื้อคีย์โดยการคลิกคำว่า buy อันนี้คือฟีเจอร์ของ Pro กับ Free นี่แต่ว่าเราจะบ่ซื้อในส่วนของ Regis นี่มันจะเด้งเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเมื่อเราคลิกใส่แต่นี่จะไปส่วนของ Manage จัดการหลังจากไปส่วนของ Manage แล้วเดี๋ยวเรากลับคืนมาเบิ่งอยู่ในโฟลเดอร์นี้เรากลับเข้าไปกลับคืนมาโฟลเดอร์ของโปรแกรมเข้าไปที่ Keygen แล้วให้เราดับเบิลคลิกเปิดตัวนี้ขึ้นมาและพิมพ์ชื่อที่เราต้องการในอย่างจะพิมพ์คำว่า al หลังจากนั้น generate หรือ generate ก็แล้วแต่ก็ได้เช่นเดียวกันเราจะก๊อปเอา serial นี่ที่ขวา copy แล้วเขาจะมาวางใส่อยู่ในโปรแกรมนี้อันนี้ส่วนของ name เขาจะพิมพ์ใส่เลย al ยกตัวอย่างและส่วนของ key นี่เขาก็สามารถ Ctrl V เพื่อวางได้ดังนั้นเขาจึงกดหรือว่าคลิกขวาแล้วเลือกคำว่า paste หลังจากนั้นคลิกคำว่า register หรือว่าลงทะเบียนนี่เมื่อคลิก register นี่มันจะบอกว่าthanks you are succeed to register SmartUp Pro now you can use the additional features in the SmartUp Proถ้าจิแปลก็มันขอบใจนั่นแหละอย่างนี้คลิกโอเคแนะนำให้ติ๊กอยู่วันนี้ Quick Mode for USB Scanning Display แล้ว Confirm Lock นี่ไม่ต้องติ๊กก็ได้แล้วติ๊กตัวนี้ Activate ตัวนี้เพื่อให้มันสแกนแบบไวๆเลยแล้วก็ Disable Splash Screen Off อันนี้อ่านบอกon start up หมายว่าเวลาเปิดขึ้นมาโปรแกรมนี้มันจะแล่นบึ้งขึ้นมาให้เราติ๊กตัวนี้เพื่อบ่ให้มัน splash screen หลังจากนั้นแล้วก็ถือว่าสำเร็จปิดได้เลยตัวนี้ออกได้เลยแต่ส่วนของตัวนี้สังเกตเห็นแล้วเนาะก่อนหน้านี้มันจะเป็น by buy ตัวนี้มันจะเป็น pro เป็น pro ซึ่งฟีเจอร์ของ pro นี่เราจะได้มาแล้วเดี๋ยวเรามาลองเสียบอุปกรณ์เข้าเดี๋ยวหาอุปกรณ์เดี๋ยวจะลองเสียบ
USB เข้าไปเมื่อเสียบ USB เข้าไปแล้วถ้ามันกดพบว่าไวรัสมันจะขึ้นมาแบบนี้เอาไม่ต้องสนเลยอันนี้ USB นี้ไวรัสเพียบเลยเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งว่ามันเป็นยังไงได้มาแล้วในส่วนนี้มันsuspected มัน ink นี่มันจะถูกกักไว้แล้ว exit ได้จากนั้นแล้วเขาก็สามารถใช้ได้เลยเดี๋ยววิดีโอต่อไปจะมาสอนไซต์วิดีโอสอนไซต์สอนติดตั้งโลกสอนติดตั้งโปรแกรม Kaspersky Kaspersky Antivirus เนาะสำหรับวิดีโอนี้ขอจบการสาธิตการติดตั้งโปรแกรม SmartUp Pro เท่านี้